สวัสดีครับผมอาร์มจาก Channel Arm Tech นะครับผมคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มา DIY หรือว่ามาแนะนำอะไรเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าจะมาพูดถึงอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งในรถยนต์นะครับซึ่งมีความสำคัญมากกับระบบหล่อเย็นหรือระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับนั่นก็คือฝาหม้อน้ำนั่นเองนะครับผมฝาหม้อน้ำนะครับหลายท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่ามันมีหน้าที่แค่ปิดรูเติมน้ำหรือช่องเติมน้ำของหม้อน้ำเท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีความสำคัญมากกว่านั้นนะครับผมซึ่งฝาหม้อน้ำเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการควบคุมแรงดันของหม้อน้ำนะครับก็คือเวลาเราใช้รถนะครับมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นน้ำในหม้อน้ำอุณหภูมิสูงขึ้นร้อนขึ้นเนี่ยมันก็จะมีแรงดันในหม้อน้ำที่สูงขึ้นด้วยนะครับผมซึ่งแรงดันตรงนั้นแหละมันก็จะมาดันสปริงของฝาหม้อน้ำนะครับให้หดตัวลงนะครับแบบนี้นะครับมันจะดันให้สปริงนี่หดตัวลงแล้วก็จะระบายแรงดันแล้วก็น้ำนะครับไปพักยังถังพักน้ำนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราดับเครื่องยนต์นะครับอุณหภูมิลดลงนะครับอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นน้ำในหม้อน้ำลดลงนะครับแรงดันในหม้อน้ำมันก็จะลดลงด้วยนะครับทีนี้มันก็จะเกิดแรงดูดสุญญากาศนะครับมาดูดวาล์วตัวเล็กตัวนี้นะครับให้เปิดออกนะครับผมดูดวาล์วตัวเล็กตัวนี้ให้เปิดออกแบบนี้นะครับนะครับทีนี้เมื่อวาล์วตัวนี้เปิดออกนะครับน้ำในถังพักน้ำนะครับก็จะถูกดูดกลับมาเติมยังหม้อน้ำให้เต็มเหมือนเดิมนะครับเพราะงั้นน้ำมันก็จะไม่หายไปไหนนะครับมันแค่ระบายมาพักที่ถังพักน้ำหลังจากนั้นเมื่ออุณหภูมิลดลงเครื่องเย็นลงน้ำเย็นลงนะครับมันก็จะถูกดูดกลับมาเติมที่หม้อน้ำให้เต็มเหมือนเดิมนะครับผมทีนี้เมื่อฝาหม้อน้ำเริ่มมีปัญหาหรือว่าเสียเนี่ยนะครับสปริงตัวนี้มันก็จะเริ่มตายนะครับสปริงตายก็คือมันอาจจะหดตัวได้น้อยหรือมันอาจจะหดไม่ได้เลยนะครับทีนี้น้ำมันก็จะถูกแรงดันจากหม้อน้ำนะครับดันออกมาบริเวณขอบของซีนยางพวกนี้นะครับมันก็จะทำให้น้ำหายไปจากหม้อน้ำนะครับทีนี้เมื่อน้ำหายไปจากหม้อน้ำท่านก็อาจจะสงสัยว่าอาจจะมีจุดรั่วซึมนะครับโดยตามข้อต่อของท่อยางต่างๆนะครับเมื่อตรวจเช็คแล้วไม่เจอการรั่วซึมก็อาจจะหลงทางไปว่าฝาสูบอาจจะโกงหรือว่าปากเกนอาจจะแตกก็ได้นะครับซึ่งทีนี้เมื่อท่านนำรถเข้าอู่ให้ช่างยกฝาสูบเปลี่ยนปากเกนใหม่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายหลักพันนะครับ4-5-6,000อันนี้ก็แล้วแต่อู่นะครับผมซึ่งจริงๆท่านอาจจะทดลองซื้อฝาหม้อน้ำมาเปลี่ยนก่อนก็ได้นะครับในราคาแค่100-200 บาทแค่นั้นเองนะครับซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดแค่ฝาหม้อน้ำเสียก็ได้นะครับโดยที่เราคิดว่าอาจจะไปเสียส่วนอื่นนะครับแล้วก็ทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายที่เยอะขึ้นนะครับเพราะงั้นก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามทีเดียวนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของน้ำยาหล่อเย็นหรือว่าน้ำยาเติมหม้อน้ำนะครับมีบางท่านถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องเติมนะครับถ้าถามผมเนี่ยผมบอกว่าจำเป็นและก็ควรจะเติมเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าน้ำยาหล่อเย็นนะครับมันป้องกันในเรื่องของตะกรันนะครับสนิมแล้วก็มันไปเพิ่มจุดเดือดของน้ำให้สูงขึ้นนะครับผมสมมุติว่าน้ำธรรมดาเนี่ยจุดเดือดมันอยู่ที่100องศาใช่ไหมครับทีนี้เมื่อเราผสมกับน้ำยาหล่อเย็นแล้วเนี่ยจุดเดือดมันอาจจะเพิ่มไปสัก105ถึง110องศาอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะทำให้น้ำเดือดได้ยากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาทดสอบดูแล้วกันนะครับว่าระหว่างน้ำธรรมดากับน้ำที่ผสมกับน้ำยาหล่อเย็นนะครับเราจะเอาไปต้มพร้อมๆกันแล้วเรามาดูกันว่าน้ำไหนจะเดือดก่อนกันเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าน้ำที่ผสมกับน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยมันมีอุณหภูมิในจุดเดือดที่สูงขึ้นจริงๆนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวคลิปหน้ามาทดสอบกันนะครับแต่ว่าอย่าลืมกด Subscribe นะครับเดี๋ยวจะพลาดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากเตือนกันนะครับว่าอุปกรณ์เล็กๆอย่างฝาหม้อน้ำก็อย่ามองข้ามนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วในห้องเครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่นะครับความสำคัญมันเท่ากันหมดเลยนะครับมันตรวจเช็คให้มันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอยู่ตลอดนะครับเวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็จะได้สบายใจนะครับไม่ต้องกลัวว่ารถจะไปมีปัญหาระหว่างทางนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเรามาทดสอบน้ำยาหล่อเย็นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ